วัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้มาพร้อมกับสายฝนแล้วก็เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่วันนี้หลายคนคงได้เจอกันบางจุดบางพื้นที่บอกว่าดีจังเลยมาช่วยดับอากาศร้อนอบอ้าวที่เจอกันมาก่อนหน้านี้แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ฝนเหล่านี้มาพร้อมกับลมแรงนะครับก็สร้างความเสียหายไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าฝนที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนะครับมีบริเวณความกดอากาศสูงแผ่เข้ามาทำให้เกิดความปั่นป่วนสภาพอากาศเกิดขึ้นซึ่งก็คาดการณ์ว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในเมืองไทยของเราจนถึงสิ้นสุดเดือนนี้นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับยังไว้วางใจไม่ได้นะครับในช่วงวันที่5วันที่6ครับมีโอกาสที่จะเจอแบบนี้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นก็เตรียมตัวกันไว้ก่อนแต่ระหว่างนี้นะครับระหว่างที่จะเดินทางไปถึงอีกหนึ่งช่วงที่เราจะเจอบริเวณความกดอากาศสูงแผ่มาครับหลายจุดหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างรวมไปถึงปีกตะวันตกเนี่ยนะครับอาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนอย่างต่อเนื่องเหมือนที่เราเจอกันมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมดูกราฟิกนี้เนี่ยนะครับสีเขียวคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับส่วนสีฟ้าคือบริเวณความกดอากาศสูงหลังจากนี้จะค่อยๆถอยกลับไปนะครับซึ่งทำให้กลุ่มฝนนั้นจากตอนนี้ที่อยู่แถวบริเวณปีกตะวันตกจะค่อยๆเลื่อนกลับมาบริเวณปีกตะวันออกนะครับและจะสังเกตว่าบริเวณตอนกลางถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนอย่างต่อเนื่องครับจนไปถึงวันที่5วันที่6เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเริ่มมีกลุ่มฝนตกหนักมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นฝนมาจากพายุฤดูร้อนที่มีบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมานี่แหละครับดังนั้นช่วงระยะเวลาดังกล่าวครับอาจจะต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้อาจจะหนักหน่อยเพราะว่าลงมาค่อนข้างแรงนะครับรวมไปถึงความชื้นอากาศร้อนที่สะสมอยู่ในช่วงระหว่างนี้อาจจะเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลาดังกล่าวติดตามการพยากรณ์อากาศรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ